Hi there, my name is Sean and I'm a houseplant enthusiast from Jakarta, Indonesia. This week, I proudly present Siam Flora from Thailand. Mr. Jira is considered the father of anthuriums in Thailand for its extensive breeding of anthuriums that has spanned over 20 years. We start off the episode with some nursery history and view their amazing Aglaonema production line. Then, we look at some gorgeous anthuriums. Before we get started, it is important to distinguish the two main types of anthuriums. The first is the bird nest anthuriums that grow into a beautiful rosette shape, which Mr. Jira and Madam Nude often refer to as anthurium foliage. The second is a heart-shaped leaf anthurium that they refer to as anthurium velvet. His most famous work is the anthurium red-veined dart phoenix, RVDP for short, that is used as a parent for crossing around the world. In this episode, we reveal the Anthurium Night Dragon, which is a select from the RVDP. Finally, Jira shares some advice on plant trends and his philosophy on plant breeding. Without further ado, let's begin. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ผมจีระจุกมงคลนะครับ ดิฉันศินีนุชจุกมงคลค่ะ เราทั้งสองคนนะครับเรามาแนะนำสวนแล้วนะครับจากสยามฟลอร่านะครับเราเริ่มธุรกิจปลูกต้นไม้มาด้วยการทำไม้ประดับที่ส่งออกภายในประเทศซึ่งเป็นไม้จัดสวนที่ราคาไม่สูงนักแล้วก็เริ่มมีการส่งออกโดยพัฒนาโดยจากมีการพัฒนาอะโกนิมาที่มีอยู่ในตลาดเราก็ได้ดึงลักษณะของต้นที่มีลักษณะดีมาแล้วก็มาขยายพันธุ์แล้วก็ทำการตลาดในประเทศแล้วก็ต่างประเทศโดยวิธีการเราก็คือมีทั้งที่ใช้การตัดชำแล้วก็ใช้ tissue culture การขยายพันธุ์เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับส่วนตลาดหลักๆนะครับก็มีในตลาดในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับแต่ปัจจุบันเนี้ยโลกเราโวยวายกันมากขึ้นนะครับสามารถขายได้ทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศภายในหรือว่าส่งต่างประเทศนะครับโดยตอนนี้ก็มีต่างประเทศนะครับเข้ามาจำหน่ายมาซื้อขายกับเราเยอะขึ้นนะครับส่วนไม้ที่เราทำนะครับที่เราทำต่อยอดจากอะโกนิมาพันธุ์เก่าๆนะครับก็ได้จากการที่เราทำทิชชู่คัลเจอร์นะครับแล้วเกิดการกลายพันธุ์นะฮะแล้วเราก็มีการคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดีนะครับนำซื้อจากแหล่งที่เขาผสมพันธุ์ใหม่ขึ้นมาด้วยใช่เรามีการคัดเลือกสายพันธุ์จากแหล่งอื่นๆเข้ามาด้วยนะครับโดยที่ว่าเราจะไปหาซื้อมาแล้วก็ที่มันอยู่ในตลาดแล้วมันสามารถที่จะมาทำต่อยอดได้นะครับแล้วก็นอกจากอะโกนิมาเราก็ยังทำฟิโลเดนดรอนใช่ครับแล้วก็มาสเตลล่าด้วยค่ะทางสวนเรานะครับสยามฟลอร่านะครับเกิดถือกำเนิดมาประมาณปี2539นะครับเราก็ได้เริ่มทีแรกนะครับเราก็เริ่มทำจากสวนเล็กๆนะครับเราเป็นเจน2แล้วนะครับเป็นเจนที่2แล้วนะครับเริ่มจากคุณพ่อนะครับเป็นบีดเดอร์แล้วก็เป็นนักสะสมพันไม้นะครับแล้วก็เรามีพี่น้อง7คนนะครับทุกคนก็คือทำต้นไม้หมดนะครับในรุ่นเราคือเจน2แล้วก็มีต่อมารุ่นมาอีกเป็นเจน3แล้วนะครับก็มีพวกไทยเอ็กซูติกนะครับพวกนี้นะครับพวกที่เป็นหลานแล้วก็ทางเกตมงคลนะครับแล้วก็มีทางส่วนของภรรยานะครับซึ่งก็มีพี่สาวซึ่งเป็นภูสินการ์เด้นก็จะเป็นพี่สาวค่ะเรา2คนนะครับเป็นบีดเดอร์นะครับที่ผสมหน้าวัวใบนะครับหรือว่าแอนโทเรียมฟลอริเอตและก็แอนโทเรียมเวลเวตนะครับปัจจุบันนะครับเราได้ทำการพัฒนาสายพันธุ์มาตั้งแต่ปีเมื่อ20 ปีมาแล้วเมื่อ20 ปีที่แล้วนะครับครับผม Over a decade ago, Southeast Asia experienced a bird nest anthurium fever, with some of these plants costing as much as a car, even in its non-variegated all-green color. Today, thanks to extensive hybridizing effort, we enjoy many different shapes, forms, color, and size.
This is a private showroom that showcases some of the original hybrids Mr. Jira has created over 20 years. I was given the special privilege to film anything in this room where normally even photography isn't allowed. A lot of these exquisite hybrids aren't even named as they aren't considered the final product yet. I asked Mr. Jira to show me some of his personal favorites. This one in his hand has jet black leaves that is variegated, and the one behind it is a compact form variegated. I was informed that the compact forms are much lower to grow than the regular form. This here is an example of a plant that's been cut. When you cut the top off, base nodes will activate and give you multiple baby vines. This is one way you can propagate these plants. This one is a beautiful, pure colored anthurium with unusual coloration, surely a good candidate for mother plant to introduce its color. I will spend a few more minutes to show you some of the ones I find attractive before we move on to our next topic, the anthurium velvet.ส่วนแอนโทเรียมเวลเวตเราก็ได้เริ่มพัฒนามาประมาณ 6-7 ปีค่ะงานที่เราทำนะครับเริ่มจากงานที่จากเป็นศูนย์นะครับจากไม่มีอะไรเลยนะครับจากเริ่มจากไม้ที่ไม้เขียวๆแล้วก็ไม้ดำๆนะครับมาทำให้เป็นไม้ด่างนะครับแล้วก็นำมาบีดต่อมานะครับจนกลายเป็นไม้สีจนในปัจจุบันเนี่ยครับอย่างที่เราเห็นนะครับโดยความหวังของพวกเราก็คือสำหรับแอนโทเรียมเวลเวตเราอยากจะเห็นแอนโทเรียมเวลเวตที่เป็นสีเหมือนกับแอนโทเรียมฟอริเอตค่ะคือเรามีประสบการณ์จากการบรีดแอนโทเรียมฟอริเอตก็เลยมีองค์ความรู้จากแอนโทเรียมฟอริเอตมาพัฒนาแอนโทเรียมเวลเวต2 คนได้พัฒนาได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ Applying their over 20 years of experience breeding birdnest anthuriums toward the velvets, Siam Flora was able to quickly breed color into the velvet anthuriums. One of their most circulated work is the Anthurium red-veined dark phoenix, RVDP in short. It is a cross between the Ace of Spades and a variegated Papillilaminum hybrid. The RVDP was distributed worldwide through collaboration with their nephew at Thai Exotic Greenery. The superstar from Siam Flora is the Anthurium Night Dragon. It was created alongside the red-veined dark phoenix, but was separated after birth as it exhibited the best traits amongst its siblings. The night dragons stand up rigid and proud, with sturdy, jet black leaves the shape of a dragon's head. It has mystifying red veins that converge into a sinister red dot, seemingly staring back at us with defiance. As of filming this in mid-2024, only 4% has its clone. It was named by a Chinese buyer as Hei Ye Long, which literally translates into the Dark Night Dragon. At this nursery, most of their breeding stock is kept top secret, so we can't film most of them, but here are some of the attractive anthuriums that caught my eye during the visit.
Finally, Madame Nude shared with us their criteria for a good select hybrid. This includes growth pattern, color, shape, symmetry, strength, and stability. As shown here, the one in her hand is an Anthurium gunalaya that was chosen as a mother plant instead of its sibling that's sitting on the floor. This is due to its beautiful red emergent leaf and red colored stem. วงของต้นไม้นะครับไม้ที่จะป๊อปปูล่าครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะวนมาประมาณ10 ปีนะครับ10 ปีมันจะวนมา1 ครั้งนะครับสมัยเด็กๆนะครับผมเห็นตั้งแต่โปยเซียนนะครับโกศลนะครับอะเดเนียมอะโกนิมาฟิโลเดนดอนก็กลับมามอนสเตล่าแล้วก็แอนทูเรียมจะวนไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลืมไปพวกยูโฟเบียพวกไอซักคูเรนพวกซักคูเรนแต่การกลับมาทุกครั้งก็จะมีสิ่งแปลกใหม่มีการที่จะกลับมาได้เนี่ยมันต้องมีสิ่งแปลกใหม่ในปัจจุบันเนี่ยทำไมถึงไม้มันถึงจะป๊อปปูล่าอยู่ได้นานก็ต้องมีนิวไฮบริดมีโปรดักต์ใหม่ขึ้นมาต้องมีโปรดักต์ใหม่มาตลอดใช่แต่บางครั้งเนี่ยถึงคุณจะมีโปรดักต์ใหม่เนี่ยแต่ว่าลูกค้าก็ไม่ต้องการอย่างเช่นกล้วยไม้มันเหมือนอย่างนี้มันเหมือนคนเนี่ยคนรุ่นเก่าก็จบไปคนรุ่นใหม่เกิดมาเขาก็อยากเห็นเขาไม่เห็นของเก่าเขาก็เห็นเริ่มจากความเริ่มจากความชอบนะครับหนึ่งเราชอบไม้แล้วเราชอบไม้แรนะครับแล้วเราก็สะสมแต่ต่อไปเนี่ยเราจะเอานำมาต่อยอดโดยการบีดมาบีดทำให้เกิดไม้ใหม่ๆขึ้นมาแล้วทำให้คนเนี่ยตื่นตาตื่นใจให้ตรงแล้วก็ค่อยๆทำให้ตรงตามความต้องการของตลาดแล้วต่อจากนั้นเราก็คัดเลือกสายพันธุ์เอามาต่อยอดอีกทีนึงโดยหลักเกณฑ์ก็คือการบีดเราก็ต้องให้ตรงตามความต้องการของตลาดด้วยสวยเขาไม่ได้ตังค์สวยเราไม่ได้ตังค์สวยเขาได้ตังค์ช่องทางในการจำหน่ายของเรานะครับก็มี1นะครับไลฟ์สดนะครับแล้วก็จตุจักรนะครับแล้วก็มีงานโชว์ลูกค้าบอกต่อนะครับบางทีลูกค้าได้มาจากทาง Facebook ในปัจจุบันนะครับในฐานะที่ผมทำงานมาแล้วก็เป็นบีดเดอร์ด้วยแล้วก็เป็นคนทำไม้ด้วยนะครับพูดในแง่ของคนทำไม้ดีกว่านะครับอยากให้ทุกคนนะครับทำไม้ให้มีคุณภาพนะครับอยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์นะครับเพราะว่าตราบใดที่คุณซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะครับคุณก็จะมีลูกค้าคุณก็จะรักษาลูกค้าได้สร้างลูกค้าได้นะครับโอเคแล้วเราก็จะทำให้วงการต้นไม้ไปได้อีกยาวไกลค่ะช่องทางในการติดต่อเรานะคะสามารถติดตามได้จาก Facebook จีระจุกมงคลเบอร์โทร0ครับผม81-647-9415หรือนุชศรีนินุช088-96-15595ค่ะแล้วก็ติดต่อที่เพจสยามฟลอร่านะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะติดต่อผมได้นะครับที่ไปเจอผมได้นะครับทุกวันอังคารนะครับที่จตุจักรนะครับที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับโครงการที่15นะครับตรงข้ามห้องน้ำ5นะครับค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีครับขอบคุณมากครับ This is a Philodendron Holtonianum. It's a variegation that is found here. Really cool. So a lot of the variegated philodendrons are discovered here in Thailand. Thank you so much for watching this all the way to the very end. It brings me pride and joy to feature legendary growers like this. Your continued support by staying subscribed, commenting, and liking this video helped me grow the channel. Should you decide to contribute financially to my cause, for as small as a cup of coffee a month, you can join my Patreon at patreon.com/SeanFromOnlyPlants. You may also join as a YouTube member of the channel. Simply open any of my videos from a computer desktop and click the join button next to the channel name. Thank you again, and I will see you all in the next one. Bye bye.